ต่อมานะครับเขาบอกว่าจากสถิติของสาธารณสุขชี้ให้เห็นว่าหลังจากการระบาดของเชื้อโรคที่ทำให้เกิดไข้หวัดไปทีสัปดาห์เนี่ยจะมีคนไม่สบายประมาณตามฟังก์ชันที่ให้มาตามนี้นะครับก็คือเป็นฟังก์ชัน QT ซึ่งมีหน่วยเป็น 1,000 คนข้อ1เขาถามหาว่าจะมีคนที่ไม่สบายจากเชื้อนี้ประมาณกี่คนเมื่อเริ่มระบาดแล้วก็เมื่อผ่านไป2สัปดาห์ข้อ2หาว่าเวลาผ่านไปเมื่อใดเนี่ยอัตราการติดเชื้อจึงจะเริ่มลดลงนะครับแล้วก็ข้อ3ถ้าหากมีการระบาดไปเรื่อยๆจะมีจำนวนผู้ป่วยกี่คนนะครับก็เริ่มต้นที่ข้อ1ก่อนนะครับข้อ1เขาถามหาว่าเมื่อเริ่มต้นระบาดเนี่ยมีจำนวนผู้ป่วยกี่คนนะครับก็เริ่มต้นระบาดก็คือที่ t เท่ากับ0นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็หา q ที่0ก็จะเท่ากับ20ส่วนด้วย1บวกกับ19ถ้า t เป็น0นะครับเราแทนค่าลงไปตรงนี้นะครับก็จะได้กลายเป็น e ยกกำลัง0เนาะซึ่ง e กำลัง0ก็มีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำนวณออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ1นะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเมื่อเริ่มระบาดนะครับเมื่อเริ่มระบาดจะมีคนไข้ 1,000 คนนะครับแล้วก็ถ้าผ่านไป2สัปดาห์ก็แทน t เท่ากับ2ก็จะกลายเป็น20หารด้วย1บวกกับ19 e ยกกำลังลบ 1.2 คูณ2นะครับก็คิดเลขออกมานะครับตรงนี้ก็จะมีค่าประมาณ 7.343 นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อผ่านไป2สัปดาห์จำนวนคนติดเชื้อนะครับก็จะมีประมาณ 7,343 คนก็เท่านี้นะครับข้อ2เขาถามหาว่าเมื่อเวลาผ่านไปเท่าใดอัตราการติดเชื้อจึงจะเริ่มลดลงนะครับข้อนี้ค่อยๆตีความนะครับเขาบอกว่าอัตราการติดเชื้อ Q เนี่ยคือจำนวนคนที่ติดเชื้อนะครับดังนั้นถ้าเราพูดถึงอัตราการติดเชื้อก็คือเขาพูดถึง Q prime นะครับตรงนี้เขาพูดถึง Q prime เขาถามว่า Q prime จะเริ่มลดลงเมื่อใดนะครับดังนั้นอย่างที่เราเคยคุยกันไว้นะครับว่าถ้าฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันลดนะครับสิ่งที่เราจะได้ว่า f prime เนี่ยจะต้องมีค่าน้อยกว่า0แต่ตอนนี้เราไม่ได้สนใจฟังก์ชัน f เราสนใจ q prime นะครับเพราะฉะนั้นผมก็แทนที่ f ตรงนี้ด้วย q prime นะเพราะฉะนั้นเขาสนใจว่า q prime จะเริ่มลดลงเมื่อใดดังนั้นสิ่งที่ผมต้องหาก็คือหาว่าไอ้เจ้าอนุพันธ์อันดับที่2ของฟังก์ชัน q เนี่ยจะน้อยกว่า0เมื่อไหร่นะครับดังนั้นข้อ2ผมก็ต้องทำการดิฟ2ทีก็ทำการดิฟก่อนนะครับ1ครั้งผมเขียนฟังก์ชัน q qt จะเท่ากับ20คูณอยู่กับ1บวกกับ19 e ยกกำลังลบ 1.2 t ทั้งหมดยกกำลังลบ1นะครับผมไม่อยากดิฟผลหารนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างยุ่งยากนะครับผมก็หา q prime t ก็ทำการดิฟนะครับ20ตรงนี้เป็นค่าคงที่ค้างไว้ผมมองเป็นก้อนหนึ่งยกกำลังลบ1นะครับก็ตบเลขชี้กำลังลงมาก็ได้กลายเป็นลบ20นะครับคูณอยู่กับก้อนเดิมแล้วก็ลดเลขชี้กำลังลงไปอีก1นะครับก็กลายเป็นลบ2แล้วก็อย่าลืมดิฟไส้ด้วยนะครับดิฟไส้ดิฟ1ได้0ก็หายไปนะครับ19เป็นค่าคงที่ดิฟ e ยกกำลังลบ1.2 t ก็ได้ตัวเดิมนะครับแล้วก็อย่าลืมดิฟไส้อีกทีนึงด้วยนะครับดิฟไส้ก็คือเลขชี้กำลังตัวตรงนี้นะครับซึ่งดิฟไส้ก็จะได้กลายเป็นลบ 1.2 นั่นเองนะครับตอนนี้ก็ทำการจัดรูปผมก็เอา20รวมกับ19แล้วก็รวมกับ 1.2 นะครับก็จะได้กลายเป็น24คูณอยู่กับ19 e ยกกำลังลบ 1.2 t หารด้วย1บวก19 e ยกกำลังลบ 1.2 t ทั้งหมดยกกำลัง2ต่อมานะครับผมก็ทำการดิฟอีกครั้งหนึ่งก็ q double prime นะครับตอนนี้ผมเลี่ยงไม่ได้ละก็ต้องดิฟผลหารแน่ๆนะครับก็ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างนะครับเพียงแค่ว่าไอ้เจ้าตรงนี้เป็นค่าคงที่ผมก็ดึงออกมาข้างหน้านะครับ24คูณ19อันนี้มีค่าเท่ากับ456นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้สูตรดิฟผลหารก็เป็นล่างดิฟบนก็เป็น e กำลังลบ 1.2 t นะครับแล้วก็ดิฟไส้ก็ได้เป็น 1.2
แล้วก็ลบกับตัวบนแล้วก็ดิฟล่างนะครับดิฟตัวล่างก็ได้กลายเป็น2คูณอยู่กับก้อนนั้นเป็น1บวกกับ 19e ยกกำลังลบ 1.2t แล้วก็ดิฟไส้อีกทีหนึ่งนะครับก็เป็น 19e ยกกำลังลบ 1.2t แล้วก็ดิฟไส้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับดิฟไส้เข้าไปตรงนี้อีกทีหนึ่งก็จะได้กลายเป็นลบ 1.2 เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับหารด้วยล่างยกกำลัง2ก็เป็น1บวกกับ 19e ยกกำลังลบ 1.2t ทั้งหมดยกกำลัง4นะครับทีนี้ก็พยายามจัดรูปนะครับก็ก้อนนี้มีเหมือนกันทั้งหมดนะครับก็ตัดออกไป1ก้อนจาก4ก็เหลือ3แล้วก็ผมก็ดึงตัวร่วมนะครับมีตัวร่วมตัวนี้อยู่ดึงออกมาข้างหน้านะครับก็จะได้กลายเป็น456คูณอยู่กับลบ 1.2 e ยกกำลังลบ 1.2t นะครับหารด้วยเอาตัวส่วนดึงมาเลยนะครับเป็น1บวกกับ 19e ยกกำลังลบ 1.2t ทั้งหมดยกกำลัง3ข้างในก็จะเหลือเป็น1บวกกับ 19e ยกกำลังลบ 1.2t แล้วก็ลบกับก็19เจอกับ2ตรงนี้นะครับก็เป็น38e ยกกำลังลบ 1.2t ก็จัดรูปอีกนิดนึงนะครับก็จะกลายเป็นลบ 547.2e ยกกำลังลบ 1.2t หารด้วย1บวก 19e ยกกำลังลบ 1.2t ทั้งหมดยกกำลัง3ก้อนที่เหลือก็จะกลายเป็น1ลบกับ 19e ยกกำลังลบ 1.2t ได้ตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็มาดูกันครับว่าเจ้าก้อนนี้ยังไงก็ไม่ทำให้อนุพันธ์อันดับที่2เป็น0แน่นอนนะครับไอ้เจ้าก้อนนี้ก็เหมือนกันครับยังไงก็ไม่ทำให้อนุพันธ์อันดับที่2เป็น0แน่นอนเพราะว่าเหตุผลเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับก็เพราะว่าไอ้เจ้านี้เป็น exponential function ยังไงก็เป็นเลขบวกแน่นอนนะครับไอ้เจ้านี้ก็เหมือนกันนะครับยังไงก็เป็นเลขบวกดังนั้นก้อนนี้เป็นบวกแท้แน่นอนนะครับอันนี้ก็ติดลบแท้แน่นอนเพราะฉะนั้นมันจะเป็น0ได้ขึ้นอยู่กับไอ้เจ้าก้อนข้างหลังก้อนนี้ก้อนเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า q double prime t เนี่ยนะครับจะเท่ากับ0เมื่อ1ลบ 19e ยกกำลังลบ 1.2t เนี่ยมีค่าเท่ากับ0นะครับแล้วเราก็แก้สมการหาค่า t ออกมานะก็ย้ายข้างนะครับก็จะได้เป็น19e ยกกำลังลบ 1.2t เท่ากับ1นะครับหรือก็คือ e ยกกำลัง 1.2t เท่ากับ19นะครับเทคล็อกเข้าไปทั้ง2ข้างก็จะได้เป็น 1.2t มีค่าเท่ากับล็อก19หรือก็คือ t จะมีค่าเท่ากับ1ส่วนด้วย 1.2 คูณอยู่กับล็อก19นะครับซึ่งถ้าคิดเลขออกมาอันนี้ก็จะมีค่าประมาณเป็น 2.4537 นะครับทีนี้ก็เราก็มาเทสกันนะครับว่าไอ้เจ้าตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนเว้าจริงๆไหมนะครับก็ลากเส้นจำนวนนะครับตรงนี้เป็น 2.4537 นะครับผมหยิบตัวเลขขึ้นมาอาจจะหยิบเลข0นะครับตรงนี้หยิบเลข10ไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมหยิบเลข0ขึ้นมาอนุพันธ์อันดับที่2นะครับกลับมาดูที่ตัวตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับก้อนนี้ยังไงก็ติดลบก้อนนี้ยังไงก็เป็นบวกดังนั้นผมสนใจก้อนนี้นะครับถ้า t เท่ากับ0ก็จะกลายเป็น1ลบกับ19เพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็จะติดลบแต่ไปเจอลบกับตรงนี้อีกดังนั้นทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นบวกแน่นอนนะครับงั้นอันนี้ก็จะเป็นเว้าบนนะครับทีนี้ถ้า t เท่ากับ10ตรงนี้ก็จะกลายเป็น e ยกกำลังลบ12นะครับค่า e เนี่ยมันประมาณ 2.7 นะครับดังนั้น 2.7 ยกกำลังลบ12เนี่ยมันก็จะมีค่าน้อยมากๆพอไปคูณกับ19แล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะน้อยมากๆอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น1ลบกับจำนวนที่น้อยมากๆนะครับก้อนนี้ก็เลยกลายเป็นบวกพอก้อนนี้กลายเป็นบวกปุ๊บไปเจอกับก้อนข้างหน้าที่เป็นลบอยู่ก้อนข้างล่างอันนี้เป็นบวกดังนั้นทั้งก้อนตรงนี้ก็เลยมีค่าเป็นลบนั่นเองนะฮะ e ยกกำลังลบ12เนี่ยนะครับค่าของมันเนี่ยมันเกือบจะ0เลยนะครับเพราะว่า e กำลัง12เนี่ยมันประมาณ440,000นะครับคือเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นที่ t เท่ากับ 2.4 ตรงนี้นะครับเป็นจุดเปลี่ยนเว้าแน่นอนนะเพราะฉะนั้นก็เขียนตอบนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าเมื่อเวลาผ่านไป
2.4537 สัปดาห์อัตราการติดเชื้อจะเริ่มลดลงนะครับทีนี้มาดูข้อที่3นะครับข้อที่3เขาถามหาว่าถ้าเกิดว่าเกิดการระบาดต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีจำนวนผู้ป่วยกี่คนนะครับคำว่าต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือเขาสนใจว่าถ้าทีเนี่ยมันโตไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดอัตราการติดเชื้อจะเป็นยังไงก็คือเดี๋ยวเรามาทำการเทคลิมิตกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อ3สิ่งที่เขาสนใจก็คือว่าสนใจหาลิมิตของฟังก์ชัน qt นะครับเมื่อ t เนี่ยเข้าใกล้ infinity นะก็ฟังก์ชัน q หน้าตาของมันก็คือ20หารด้วย1บวกกับ19 e ยกกำลังลบ 1.2 t เมื่อ t เข้าใกล้ infinity นะครับก็จากคุณสมบัติของลิมิตนะครับมันสามารถกระจายหารได้นะครับเพราะฉะนั้นกระจายด้านบนกระจายด้านล่างทีนี้กระจายด้านบน20ได้20อยู่แล้วกระจายด้านล่างก็กลายเป็น1บวกกับ19ทีนี้เลขชี้กำลังตรงนี้นะครับมันติดลบนะครับเพราะฉะนั้น e มันก็จะกลายเป็นยกกำลังติดลบมากๆนะครับซึ่งก็คือเกือบศูนย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นลิมิตของe ยกกำลังลบ 1.2 t นะครับเมื่อ t เข้าใกล้ infinity ก็จะมีค่าเท่ากับ0นะครับซึ่งพอคำนวณออกมาก็จะเท่ากับ20นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆก็เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับจำนวนผู้ป่วยก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีค่าเข้าใกล้ 20,000 คนนะครับ 20,000 คนตรงนี้เขาจะเรียกตรงนี้นะครับตัวเลขตรงนี้ว่าเป็น carrying capacity นะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นจุดสูงสุดว่าในสถานการณ์อันนี้สามารถรองรับปริมาณของคนในสภาพแวดล้อมอันนั้นเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับสำหรับในกรณีอันนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของการติดเชื้อเพราะฉะนั้น carrying capacity ตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะครับในสภาวะแวดล้อมตรงนั้นเนี่ยนะครับมันจะสามารถมีผู้ป่วยได้สูงสุดกี่คนนะครับ